วัสดีนะจ๊ะทุกตาพาฝันค่ะพ่อกันอีกแล้วจ้าอยู่นำหลังสวนคือเก่าค่ะพอดีนึกว่าจะเข้าไปเอ็ดกับเขาเลยลูกสาวเพิ่นเลยโทรมาบอกว่าบ่ต้องทำกับเขาหนูทำเพื่อเล้าเพิ่นว่าหั่นอ้าวแหมคือดีๆเพิ่นฟังหูรุดเพิ่นอ้าวใส่เรียบร้อยแล้วจ้าดีแล้วมันรุดอยู่หลังสวนเพิ่นรุดอยู่หม้องอื่นก็บ่ได้ซื้อซ้ำน่ะค่ะแล้วก็เหลือข้างเดียวแล้วค่ะนี่ เพิ่นก็เลยบอกว่าบ่ต้องทำกับข้าวเพิ่นว่าหั่นก็เลยบ่เป็นเด้อว่ะก็ดีมากขอบใจหลายๆอีหลาคำแพงว่ะเพิ่นทำกับข้าวเรียบร้อยแล้วจังอันนั้นยังบ่ได้ไปหาเพิ่นดอกค่ะเพิ่นว่ายังบ่ต้องพูนประมาณ6 โมงกว่าเพิ่นค่ะจังไปทำแล้วก็ไปกินนำเพิ่นแบบว่าหั่นบ่ต้องถ้วยจานก็บ่ต้องเก็บเอาก็ดีมากล่ะค่ะแฟนเพิ่นก็ไปซอยเอ็ดห้องคนน้อยเพิ่นก็ได้ เรื่องของเรื่องที่พ่อไหนเอ็ดกับข้าวกินก็โอเคก็ว่าสิก็คักไปอีกแบบนึงเนาะค่ะเนาะอันนี้เราไปมาหาสู้กันได้แล้วก็แต่ว่าก็บ่ได้หยังบ่ได้ว่าต้องไปหากันบ่อยๆเสียอันนี้เพิ่นก็บอกว่าคำบ่ชุมนุมกันเกิน3 คนเนาะ3 คนอันนี้ค่ะมันเป็นครอบครัวก็ไปกินข้าวกินเจอกันก็ได้สินี่ค่ะก็ไปหากันแต่เราก็บ่ได้ไปหากันคุมื้อเด้อค่ะ ก็เลยบ่ได้ว่าน่ะไปเอ็ดกับข้าวก็เลยบ่ได้ทำก็เลยบ่ได้เอ็ดมื้อนี้บ่ได้เอ็ดก็เลยไปก็เลยไปลินไวน์แดงออกมาแล้วนี่อันนี้บอกว่าค่ะคลิปนี้ก็บอกว่าสไตล์ตุ๊กตาพาฝันหน้าหลังสวนมาจิบไวน์แดงกับเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหยังบ่ได้เอ็ดกับข้าวเลยไปกินข้าวน่ะมันลูกสาวเลยนั่งทาเพิ่นอยู่อะจิบไวน์แดงกับค่ะอันนี้ก็อยู่หลังสวนเด้อจ้ะเด้อ ดื่มมีแอลกอฮอล์นี่ก็ดื่มซ่าๆเลยค่ะอย่าไปตวดเสียเด้อเสร็จแล้วค่อยๆจิบไปก็อันนี้ก็อีกหึงเพียงมันหมดก็ได้ก็อีกนั่งอยู่หึงอยู่ค่ะอันนี้เพราะว่าบ่ได้เอ็ดแต่เราบัดนี้ก็ก็เลยมานั่งอยู่นำอันนี้เข้าไปเมื่อกี้ก็เลยไปเก็บถ้วยเก็บตัวที่เสิร์ฟเครื่องซักเครื่องล้างจานเนาะค่ะเนาะเอาไปเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วก็แต่ว่ามัน ที่มันสะอาดเก็บออกแล้วที่มันบ่มีมันก็มีจัก3-4 ชิ้นก็เลยซื้อนำเครื่องไปแต่ว่าบ่ได้ล้างเพิ่นดอกค่ะเพราะว่ามันเป็นแก้วมันสะอาดมันเป็นแก้วก็ไว้ล้างเทื่อเดียวสิค่ะไว้ล้างมื้ออื่นเช้ามื้ออื่นเช้าก็มื้อนี้บ่ได้เอ็ดกับข้าวก็เป็นมื้อหือเนาะมื้ออื่นตอนแลงพุ่นน่ะค่ะเอ็ดกับข้าวก็จังได้ล้างเพิ่นก็ใส่ทิ้งไว้หั่นก็เพราะมันบ่ได้มีจานมีถ้วยจานเบอร์หนึ่งค่ะที่เสิร์ฟเอ็ดกับข้าวมันแต่สันขนมปังแฟนกินก็มีถ้วยจานเบอร์หนึ่งแล้วก็ถ้วยกาแฟแล้วก็ถ้วยแก้วดื่มน้ำเหมือนค่ะมันก็บ่ได้เยอะก็เก็บกวดเรียบร้อยแล้วก็ใส่เครื่องไปแล้วล่ะค่ะวันนี้มื้อแลงก็ไปกินข้าวอยู่เฮียนลูกสาวเพิ่นแล้วก็เฮาอยู่เฮือนลูกสาวนี่ค่ะแล้วก็เพิ่นเอ็ดกับข้าวแล้วก็บ่ได้ต้องก็บ่ได้ล้างบ่ได้ใช้เครื่องล้างจานเนาะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังค่ะชีวิตประจำวันของชีวิตบางทีก็เมื่อกี้นึกว่านึกคนมีมากดกิ่งก็ออกไปเบิ่งมันบ่มีได้ยินคือเสียงคนกดกิ่งเนี่ยค่ะสงสัยลมเนาะค่ะเนาะลมมันออกเสียงวิวสินี่นะลมว่าลมว่าหั่นอยู่พี่ก็ถ้าคนน่ะไปซื้อพวกของมีแอลกอฮอล์ก็ต้องอายุ18 ปีขึ้นไปเด้อค่ะเพิ่นก็บ่ได้ขายซีซัวได้ต้องโชว์บัตรได้ต้องบ่แม่นว่าไปก็คือแถวบ้านเฮานี่บ่ค่ะเนาะอันนี้แต่ว่าเพิ่นโชว์บัตรแล้วก็เราไปซื้อซีซัวก็บ่ได้ค่ะเพิ่นบ่ขายโดนปรับอีก
ก็เพื่อสุขภาพเนาะค่ะเพื่อสุขภาพก็บ่ตีหรอกลางคนเพิ่นพากันซื้อให้เป็นกลุ่มแล้วเพิ่นตั้งไปนั่งกันชุมนุมกันเนาะค่ะเด็กน้อยเนาะบ่ตีอันก็วัยกำลังทดลองเนาะเอาก็บ่เว้าเผอดอกค่ะแต่ว่าถ้าบ่จำเป็นก็บ่ดื่มบ่เตอเพราะว่าของมันมีของมึนเมาแม่นค่ะแต่ว่าถ้าเฮาบ่ได้ไปเตอการจิบกันเตอก็เป็นการอันดื่มเพื่อความสังสรรค์ในอันenjoy life เนาะค่ะเนาะเฮาก็ดื่มบ่แม่นว่าตั้งไปอัน นั่งดื่มวันละโอ้ยบ่ได้เด้อค่ะทำลายอันหัวสมองเด้ผู้ใดก็ได้บ่จำเป็นก็บ่ดื่มค่ะเพราะว่าอันถ้าบ่อันนั้นก็ได้ถ้าบ่ดื่มแล้วก็บ่ดื่มเลยสิบางคนอยู่ทางนี้เพิ่นก็บ่ดื่มบางคนส่วนมากเพิ่นก็ดื่มพวกไวน์ก่อนกินข้าวหลังกินข้าวเนาะค่ะเนาะมันก็แล้วแต่ก็บางมื้อก็ดื่มบางมื้อก็บ่ดื่มแก้วสองแก้วต่ออันมื้อแล้วก็แล้วก็จิบเอาเบาๆค่ะ มันเกิดความรู้สึกอีกแบบถ้าอยากดื่มเขาจังลินมาสินี่ค่ะอันนี้มันเป็นสไตล์ดอกค่ะอันนี้ก็ก็เลยมันเล่าให้ฟังบ่แม่นว่าโอ้ยตั้งไปกินนั้นเป็นขวดนี่บ่ได้เด้อค่ะตายอันเองเด้อค่ะหัวสมองนี่เอาค่อยๆจิบไปค่ะจิบเอาลมก็พัดโล้นเหลือหลายอยู่ค่ะลมก็น่ะบ่ออกมานั่งข้างนอกเพราะมันอยู่แต่ทางเหนือบ้านก็มันอันนั้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันอากาศมันก็เย็นอยู่แต่ว่ามันพัดเป็นอากาศดีได้อจ้ะ สำหรับดอกค่ะเพิ่นชอบอันเพราะว่าชอบอยู่ข้างนอกงานบ้านงานแต่ก็ทำคู่มือเนาะค่ะเนาะรีดผ้าซักผ้ากับตามภาษาจ่ายกับเขาวอันสไตล์ตุ๊กตาพาฝันน่ะค่ะเนาะเพิ่นอันแฟนเพิ่นก็บ่ได้มายุ่งหรอกค่ะเพิ่นก็เอ็ดของเพิ่นไปเพิ่นก็ไปหั้นไปนี้เพิ่นเว้นแต่เพิ่นต้องการแต่เลยพิเศษเพิ่นก็บอกว่าซื้ออันนั้นมาให้เฮาได้เด้อสินะแต่ส่วนมากก็บ่ค่อยมีค่ะเพราะว่าของจ่ายเข้ามาแล้วเพิ่นก็ว่าดีแล้วสิแล้วเพิ่นก็โชคดีไปเพิ่นก็บ่ยากเขา ก็ส่วนมากงานอันการจ่ายกับเขานี่ก็มันเป็นหน้าที่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่ได้มาอันละลาบละล้วงนำเฮาก็แล้วแต่น่ะเอ็ดกับเขาเอาเตอก็แมตเอาค่ะลางเทื่อก็เอ็ดกับเขาบ้านเฮาลางเทื่อก็เอ็ดกับเขาอันแบบเพิ่นค่ะลางเทื่อก็เอ็ดทั้งสองอย่างก็มีค่ะแล้วแต่ที่ว่าอันของที่ซื้อมานี่ซื้อแต่มาแด่สิค่ะลางเทื่อก็เอ็ดแบบพันแล้วก็กินแบบพันไปเลยลางเทื่อก็เอ็ด กินแบบบ้านเฮาแด้ของพันเฮ็ดของพันน่ะกินสิค่ะแล้วก็บ่ติแล้วค่ะเนาะมันชีวิต2ประเทศพุ่นเลยก็ได้เราก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งแม่นบ่อันนี้ก็สำหรับการนั้นสไตล์ตุ๊กตาในการคงเหลือนค่ะพ่อแม่พี่น้องมันละมันหึงเนาะซะบ่นี่ก็เพิ่นเว้าหลายเด้อค่ะเอาอันนี้ก็สไตล์เนาะค่ะเด้ออันคลิปนี้ก็สไตล์ตุ๊กตาพาหวานพาฝันค่ะ ณหลังสวนคือเก่าดื่มไวน์แดงจิบเอานะคะนะจิบไวน์แดงเอาวันนี้ก็กินข้าวแซ่บแล้วก็นอนรับฝันดีก็เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสวัสดีเด้อค่ะ